รู้ไหมว่าทำไมหลายคนถึงชอบถ่ายภาพท้องฟ้าเก็บไว้ในความเป็นจริงไม่มีทางเลยที่เราจะเป็นเจ้าของหรือครอบครองสิ่งใดๆได้ดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์หรือท้องฟ้าการที่เราชอบถ่ายภาพท้องฟ้าไม่ได้แปลว่ามีแค่เราคนเดียวที่ถ่ายมันเก็บเอาไว้ใครๆก็ถ่ายใครๆก็มองกลายเป็นความรักที่ไม่เคยหวังครอบครองไม่ใช่เจ้าของกันและไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้ท้องฟ้าไม่เคยเหมือนเดิมแค่เพียงเสี้ยววินาทีก็เปลี่ยนไปท้องฟ้าของพวกเรากับท้องฟ้าของใครๆก็ไม่อาจเหมือนกันล้วนแตกต่างกันออกไปท้องฟ้าจากมุมนี้ก็เป็นแบบนี้แต่ท้องฟ้าจากอีกฝากฝั่งหนึ่งอาจเป็นอีกรูปแบบก็ได้